ชอบอะไรก็ไปทำซะก่อนดีกว่าลมหมอนนอนเนาหมดเวลาไม่ได้ตื่นขึ้นมาทำตามที่ต้องการถึงตอนนั้นจะมาเสียดายมันเพราะวันข้างหน้ามันอาจไม่มีอยู่จริงเรื่องจริงมันมีอยู่